มือเลยไปกลาง2 ตัวตัวเล็กตัวได้ตัวครับนี่เฮ็ดลูกอุ้ยตกใจเฮ็ดลูกครับหอยกลางนี่ตัวหนึ่งครับนี่3 ตัวนี่ก็ใช้กับลูกอ้อยนี่หอยข้าวอีกแล้วดูปากมันลงไปเลยปากใหญ่มากเลย
มาเลยนี่โอ้นี่หอยกลางอีกนี่กับปากมันดูปิงทองก็จะสีดำครับเต็มมือเก็บก้อนครับนี่ครับพลอยนางชอยวันไม่เอาวันนี้ต้องดูดีๆครับเล่นดีๆนี่โอ้โหมันเจอตะขาบอีกแล้วตะขาบยาวเลยอ่ะเอ้ยน่ากลัวกัดปิงเลยกินได้แล้วครับตัวขนาดนี้เห็นแต่ไกลเลยอันนี้
ครับตรงนี้บอลเห็นอยู่2 ตัว1 ตัวตรงนี้ครับแล้วก็1 ตัวตรงนี้นี่นี่ครับที่บอลได้ดูได้เยอะเลยแป๊บเดียวเอง1 ตัวแล้วครับตรงนี้ลมแรงดูดีๆเล็งดีๆนะครับมันจะแอบอยู่กลางหินเลยนี่หรือไม่ก็เปิดปากนิดเดียวเองนี่ไม่ใช่นู่นนี่อุ้ยเกือบลมอุ้ยนี่หอยคลางอีกเต็มมือโอ้เต็มมือเก็บก้อนครับนี่อีกโอ้ยยังไม่ทันไปถึงไหนเลยครับนี่บนตั้งไว้ก่อนเยอะจริงๆเลยวันนี้นี่อีกโอ้โอ้หอยคลางตัวขนาดนี้แหละครับร้อยไม่เนี่ยนี่อีกเก็บก้อนนะครับนี่ลมแรงเล็งดีๆครับนี่อยู่ในย่างงอเลยครับอยู่อีกข้างหน้านี่ใช่ปะโอ้ใช่ครับเต็มรูหอยเลย
ครับใต้หินนี่ได้ไหมนี่ไงวายใต้หินอีกแล้วขี้หลังนี่เลยนี่วายยุ่งนี่มันจับเลยนี่ครับโอ้มันจับได้แล้วอุ้ยมันพันโอ้ยลูกโยไม่เอาครับวันนี้ไม่เอาโอ้โหอยู่กลางทั้งเลยครับตัวหนึ่งตรงนี้นี่โอเคครับเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านี่ที่ได้ครับได้เยอะเลยโอเคนะครับเอาไว้เท่านี้นะคืนลมแรงมากเลยครับดูพบกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บนไปก่อนนะ